Good morning, brothers and sisters. สวัสดีตอนเช้านะครับทุกท่าน Really happy to see so many of you today. ก็วันนี้ยินดีที่ได้เจอกับทุกๆคนนะครับ Can everyone hear me out there? ข้างนอกได้ยินหรือเปล่าโอเค Okay. Good. Try to use my preacher's voice. ใช้เสียงสดนะครับวันนี้ I don't know God and His purpose and timing, why He works things out, but I know He has a purpose, and His timing is best. เราไม่รู้เลยนะครับว่าพระเจ้านั้นมีเวลายังไงในการที่จะทำกิจการงานของพระองค์แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าพระเจ้ามีเวลาที่เหมาะสมและมีเวลาที่เหมาะที่ควรที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดีที่สุด Often when we plan programs, I'm amazed time and again how the things that we plan were just perfect for what was needed by somebody at a certain time. God does that. เวลาที่ผมเองเนี่ยได้วางแผนอะไรบางอย่างนะครับผมได้อัศจรรย์ใจหรือประหลาดใจกับการทำงานของพระเจ้าก็คือว่าเวลาที่ผมทำอะไรบางอย่างเนี่ยพระเจ้ามักจะทำให้ผลงานหรือแผนงานที่ทำนั้นสำเร็จในเวลาที่เหมาะสมซึ่งมันสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของคนนู้นคนนี้หลายๆคนได้นะครับ Several weeks ago when we decided on our preaching calendar what we were going to talk about, the idea was presented that we could really use some kind of marriage seminar. ในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการประชุมบอกว่าเราจะทำหัวข้ออะไรดีแล้วก็มีคนพูดมาว่างั้นเราลองทำหัวข้อที่เกี่ยวกับการแต่งงานดูสิ And now marriage is one of those topics that very few of us feel qualified to lecture on. นะผมเชื่อว่าหัวข้อเกี่ยวกับการแต่งงานเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะมาเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกท่านได้ฟัง We don't feel qualified or worthy. เรารู้สึกว่าเรานั้นอาจจะไม่เหมาะสมหรือคู่ควรที่จะมาพูดเรื่องนี้ Because we know ourselves better than anybody. เรารู้ Except ตัว our spouse. เรารู้ตัวเรานะครับมากกว่าคนอื่นๆใดๆนะครับยกเว้นคู่ของเรา And that's probably why we all hesitate to share anything at all. เพราะฉะนั้นมันเป็นหลายครั้งที่เราลังเลใจที่จะมาพูดเรื่องนี้ให้กับหลายๆคนได้ฟังนะครับ Whether it's marriage or parenting, I think it's the same thing. นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานหรือเรื่องการดูแลบุตรหลานก็เป็นเรื่องเดียวกันที่หลายๆคนมักจะไม่มั่นใจในการที่จะพูดออกมา But the thought occurred to me not too many years ago, if everyone waits until they're perfect parents and perfect spouses before they share anything about parenting and marriage, nobody would say anything. ลองคิดดูนะครับถ้าสมมติเรารอตั้งแต่ปีที่แล้วนะว่าเราจะรอให้มีคนที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์หรือมีคู่ครอบครัวที่มีคู่ที่สมบูรณ์การใช้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์เนี่ยมันคงไม่มีใครหรอกครับที่จะขึ้นมาพูด And we would all be walking in the dark for our entire lives, just trying to find our own way and bumping into everything. แล้วเราก็จะเดินอยู่ท่ามกลางความมืดหกล้มคุกคานหาคนที่จะมาพูดให้ได้แต่คงหาไม่เจอหรอกเนาะ So, as a fellow traveler and one who has a lot to learn, I'm going to share on something that I think many other people are more qualified than myself to present. นะก็วันนี้นะครับก็ให้เปรียบเสมือนว่าเราเดินทางด้วยกันเนาะเรียนรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าในที่นี้ก็ยังมีอีกหลายคนที่น่าจะมีคุณสมบัติมากกว่าแต่ก็อยากจะแบ่งปันให้กับเราทั้งหมดได้ฟัง How many of you like to lose? มีใครที่ชอบการพ่ายแพ้บ้างครับในที่นี่ I mean, like running a race or playing soccer or basketball, and I know several of you are going to be playing basketball and other things this weekend. How many of you would just love it if you could like lose a good game? เวลาเราเล่นฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลอะไรเนี่ยนะครับหลายๆคนก็พยายามจะเล่นเกมให้ดีแต่มีใครบ้างที่อยากจะเป็นผู้แพ้บ้าง I'm sure there are some exceptions of people like maybe some parents or teachers who are trying to encourage somebody who is about ready to give up. You might let a few points go. You might even just throw the game to make them happy. อันนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นสำหรับพ่อแม่หรือคุณครูนะครับที่สอนนักเรียนเพื่อที่อยากให้นักเรียนเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะเล่นบางครั้งเราอาจจะแกล้งแพ้ให้หรือให้เขาทำแต้มได้บ้างหรือบางทีก็ให้ชนะไปเลยก็ได้ But with those factors aside, I think it's safe to say that most of us who engage in any kind of game are more pleased if we win than lose. นะก็อะไรนะ Most of us are more happy to win than to lose. ก็เชื่อเลยว่าหลายๆคนก็อยากจะชนะมากกว่าที่จะแพ้เนาะ Yeah. We enjoy being the best. เรามีความสุขในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด And for many top athletes, they will spend many hours studying the techniques and the habits
of the best players in their fields. แล้วก็โดยเฉพาะนักกีฬาที่เป็นพวกระดับโลกเนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะศึกษาหาเทคนิควิธีการต่างๆที่จะเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดให้ได้ Because they want to win. เพราะเขาอยากจะชนะไง And they know that if they hang out with or study from the winners, they will be more likely to win. ถ้านักกีฬาเหล่านี้เขาบอกว่าถ้าเขาเนี่ยไปใช้เวลากับคนที่เป็นแชมป์หรือคนที่เก่งๆเนี่ยเขาเชื่อว่าโอกาสที่เขาจะได้ชัยชนะแล้วก็ได้เทคนิคเก่งๆจากพวกนี้มาเนี่ยน่าจะมีเยอะขึ้น And this is a principle that we find in life. In the Bible, we find it in Proverbs, like the one in Proverbs chapter 13, verse 20. นะก็ในชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับเราสามารถเอาหลักการนี้มาใช้ในชีวิตนะโดยเฉพาะเราจะสามารถหาในสุภาษิตบทที่13ข้อ20ได้ The Bible tells us if we want to win at the game of life, we need to be wise. ถ้าในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราอยากจะชนะเกมของชีวิตเนี่ยเราต้องฉลาด And the Bible says if you want to be wise, you should hang out with or study the practices and habits of the wise. ถ้าเราอยากจะฉลาดแล้วก็มีชัยชนะเราก็ต้องอยู่กับคนที่ฉลาดแล้วก็เดินตามคนที่ฉลาด So it says here, he who walks with the wise will be wise, but the companion of fools will suffer harm. ลืมเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงข้อเท่าไหร่นะ ข้อ20 ครับ โอเคครับเขาบอกว่าคนที่เดินกับคนที่มีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญาแต่เพื่อนของคนโง่จะถูกทำลาย Every country has its own proverbs, and they're all really cool. In Thailand, we have a proverb that sort of parallels this idea, and it says something to the effect that if you hang out with a bad person, the bad person will lead you into wrong. If you hang out with a wise person, that wise person will lead you to some benefit. ในหลาย And ๆ it ประ sounds เท a ศ lot better in Thai than in ใน English. หลาย ๆ ประเทศก็มีสุภาษิตนะครับมากมายในการสอนชีวิตนะอย่างเช่นของไทยเราก็คบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผล And in our spiritual life, it's also true. If we want to be like Jesus, we don't go and just study about the Pharisees and all their errors. นะครับถ้าเราอยากจะเป็นเหมือนกับพระเยซูในชีวิตของเรานะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพระเยซูไม่ใช่ไปเรียนรู้เกี่ยวกับฟาริสี If we want to be like Jesus, we study the life of Jesus. เพราะนั้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับพระเยซูหรืออยากจะรู้จากพระองค์มากขึ้นเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับพระเยซู And we become more like him, as it says in 2 Corinthians 3:18. นะเราก็จะเป็นเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นนะครับใน2 โครินธ์บทที่3ข้อ18นะครับSays, but we all with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. นะเขาบอกไว้ว่าแต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วและมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์โดยมีศักดิ์ศรีเป็นระดับขึ้นไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ So if we want to win, learn from the winners. ถ้าเราอยากจะชนะเรียนรู้จากผู้ที่ช You นะ want to be wise, walk with the wise. ถ้าอยากเป็นคนที่ฉลาดก็เดินตามคนที่ฉลาด You want to be like Christ, walk with Christ. อยากเป็นเหมือนพระเยซูก็เดินตามพระเยซู And if we want to be happily married, where should we look? ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่มีการแต่งงานที่มีความสุขแล้วเราจะไปหาที่ไหน Should we study all the dysfunctional relationships in the world? เราจะไปเรียนรู้หลักการบนโลกนี้หรือเปล่า A lot of people do that today. หลายๆคนนะครับใช้หลักการบนโลกในการที่จะหาคู่นะครับ Yeah, they behold on a daily basis all the dysfunctional relationships. แล้วเขาก็พยายามที่จะหาหลักการวิธีการต่างๆบนโลกนี้เพื่อที่จะหาคู่ของตัวเอง Just about every TV channel has them. บางทีก็ไปดูในทีวีว่าจะมีคนไหนนะที่เป็นผู้ชายที่เพอร์เฟกต์นะอยู่ในทีวี No, if you want to be a happily married person, you need to go and talk with and study the habits of happily married people. ถ้าเราอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขนะครับเราก็ต้องไปเรียนรู้จากคนที่มีครอบครัวที่มีความสุขสิครับ Sometimes people observe it naturally as they're growing up in a happy family. ไอทีนี่ครูคริส Sometimes people observe happily married people because their parents are happily อ๋ married. อโอเคเขาก็บอกว่าบางคนเนี่ยเราจะดูหรือวัดจากความสำเร็จของครอบครัวได้ก็ดูจากว่าพ่อแม่ของเขาอะว่าเป็น
คนที่มีมีความสุขในครอบครัวไหม That is a great advantage. นั่นเป็นสิ่งที่เป็นโอกาสอย่างดีเลยนะครับ It's so much easier to be a good father or mother or parent if you've been witnessing it for years and years and years. มันจะเป็นการที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้เนี้ยที่หรือมีครอบครัวที่ดีได้นั้นเราก็ต้องเป็นพยานในหลายๆปีใช่ไหม Yeah. Or if you have been at the receiving end of good parenting or whatever. หรือว่าถ้าเราได้รับเกี่ยวกับการอบรมที่ดีนะครับเราก็จะเป็นคนที่มีครอบครัวที่ดีได้เหมือนกัน And for those of us who have not had that privilege, there's still hope. แต่สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสที่จะมีครอบครัวที่ดีนะครับเชื่อว่ายังมีความหวังสำหรับท่านอยู่ Maybe it's not quite as easy, but it's certainly not impossible to have a wonderful marriage relationship. ถึงแม้ว่ามันจะไม่ง่ายนะครับแต่มันก็ยังมีความหวังนะครับที่เราจะมีครอบครัวที่ดีได้ I know many people who have grown up in dysfunction and by God's grace have entered into a beautiful, functional, godly relationship. Praise God. นะฮะก็เชื่อว่ามีหลายคนก็มาจากครอบครัวที่อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าด้วยความรักและความพระคุณของพระเจ้านะครับก็ทำให้เขาเหล่านั้นได้เอาพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเขาก็มีชีวิตที่ดำเนินตามน้ำพระทัยของพระเจ้า So we all have hope. เราทุกคนมีความหวังครับ Now, psychologists and change management experts and counselors have consistently found that in any endeavor of life, if we want to change, improve, or be inspired, we have to study what some call the bright spots, ครูคริสแปลเลย not the problems. It's a very long sentence, so it's very difficult to translate. ช่วยกันนะ ช่วยกัน Okay. นักจิต จิตวิทยาใช่ไหม วิทยา อ๋อใช่ครับ แล้วก็ผู้ที่เชี่ยวชาญในการโค้ชให้คนเปลี่ยนแปลง หรือผู้เป็นอะไรคนที่เป็นที่ปรึกษา เขาพบครั้งแล้วครั้งเล่าว่าในทุกด้านของชีวิตถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหรือพัฒนาให้ดีขึ้น หรือรับแรงบันดาลใจ เราควรจะเรียนซึ่งบางคนจะเรียกว่า bright spot คือจุดที่สว่าง จุดที่สว่าง จุดสว่างไม่ใช่จุดที่เป็นปัญหา โอเคครูคริสแปลได้ผมไม่ต้องช่วยเลยเนี่ย No, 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 สุด no. ยอดสุดยอด No, it is. Okay, this comes from a book that my organization gave us recently. มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ It's called ชื่อว่าอะไรเนี่ย The Surprising Secrets of Highly Happy Marriages. มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับเคล็ดลับการที่จะมีครอบครัวที่มีความสุขที่สุด The little things that make a big difference. สิ่งที่เล็กน้อยจะสร้างสิ่งที่แตกต่างอย่างยิ่งใหญ่ You read all the praise about this book, and everybody's lauding the fact that this woman is an amazing researcher. แล้วก็ถ้าเราได้อ่านเหมือนกับบทความตรงนี้เราจะบอกว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นผู้ที่แบบนักวิจัยที่เก่งๆแน่ๆเลย She graduated from Harvard University. อาจจะต้องคิดว่าน่าจะจบมาจาก Harvard And she's a Christian, แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคริสเตียนด้วย but she studies people from all ethnic backgrounds and religions. แล้วเขาก็ไปศึกษานะครับพื้นฐานชีวิตของคนต่างๆในที่ต่างๆ And in her research, she and her husband both were asking one overarching question. แล้วก็สิ่งที่ผลจากการวิจัยนะครับก็คือว่าเธอและก็สามีของเธอได้เอามาสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นคำถาม They were asking, what simple, learnable habits are common to highly happy couples, habits that they may not even realize that are making them so happy and that others can replicate. อะไรที่เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้อย่างง่ายๆนิสัยที่เรียนได้อย่างง่ายๆที่จะนำความสุขเข้ามาให้กับครอบครัวใช่ไหมครูคริสแล้วก็บางครั้งซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ตระหนักด้วยว่าสิ่งที่จะสร้างความสุขให้กับครอบครัวนั้นมันคืออะไรแต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำตามได้ So this is how they went about looking for those happy couples, those bright spots that they could study. นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาไปหาจุดที่เป็นแสงสว่างหรือเป็นครอบครัวที่สำเร็จหรือมีความสุขนะครับ Okay, so they found many couples. They said approximately 1,000 different couples. Not all of them were Christian, but many of them were.
ก็ไปศึกษานะครับในครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่ประสบความสำเร็จนะครับประมาณสัก1,000 ครอบครัวได้แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยนะครับทุกครอบครัวที่จะเป็นคริสเตียน And they had the husbands and they had the wives separate for when they were answering these questions. เวลาเขาตอบคำถามเนี่ยเขาจะแยกสามีกับภรรยาให้อยู่ออกไปห่างๆกันหน่อยไม่ต้ And องอยู่ด้วย all กัน of the surveys were completely anonymous. แล้วก็การทำแบบสำรวจเนี่ยมันก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะขัดแย้งกัน ไม่คือ ใช่ไหม เขา anonymous หมายถึงเขาไม่รู้ว่า ใครต ใค อบ ร อะไร เขียน ใครเขียนอะไร อะไร yeah so anonymous ไม่มีใครรู้ and then they asked this question they said are you personally generally happy in your marriage these days and enjoying being married เขาถามว่ามีคำถามนะเขาถามว่าในส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณมีความสุขไหมกับชีวิตการแต่งงานของคุณ if they answered yes they were considered to be the happy ones that they wanted to study if somebody said yes most of the time they said okay we don't want to study that person they didn't want to study anything but those where the husband and the wife independently and separately acknowledged that they were happy ก็คือว่าถ้าตอบว่าใช่นะครับหรือว่ามีคำถามที่แบบว่าใช่เนี่ยเขาก็ว่างั้นก็ไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากมายแล้ว and not just happy most of the time but happy basically all of the time very very fulfilled and happy in their marriage นะโดยเฉพาะคนที่ตอบว่ามีความสุขตลอดเวลาทุกอย่างมีความสุขหมดเลย and what they discovered were many surprising things แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจนะครับ okay they found among other things that happy couples can rarely identify what exactly it is that's making them happy เขาบอกว่าครอบครัวที่มีความสุขนะฮะมันเป็นการที่จะบอกได้ยากมากเลยว่าเขานั้นมีความสุขจากอะไร they don't know ไม่รู้ความสุขจากอะไรก็ไม่รู้ and why is that แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ they further found that most of the time those critical differentiating habits were nearly invisible to the happy couple because they were actually quite small quite small เขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นสิ่งที่แตกต่างของนิสัยนะฮะที่ได้แสดงออกมาในแต่ละคู่เพราะมันเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างเล็กน้อย right yeah they were so small they were almost not worthy of mention but what they found out was it was those small things that were making a big difference เขาบอกว่าความแตกต่างที่เล็กน้อยเนี่ยนะครับมันได้สร้างสิ่งที่แตกต่างมากกว่านั้นอีกยิ่งใหญ่ I like what this says it says little things seem nothing สิ่งที่เล็กน้อยนะฮะจริงๆที่ครูคิดชอบตรงนี้ว่าสิ่งที่เล็กน้อยมันดูเหมือนไม่มีอะไร but they give peace like those meadow flowers which individually seem odorless but all together perfume the air แต่ว่าสิ่งที่เล็กน้อยเนี่ยนะครับได้ให้ความสันติสุขเหมือนกับดอกไม้ที่เป็นรางวัลนะฮะแล้วก็มีแบบน้ำหอมที่อยู่ในอากาศด้วย little thingsนี่คือสิ่งที่เล็กน้อยนะครับ So the author of this book writes, in our happiness research, Jeff and I discovered again and again that contrary to popular belief, it's usually not the biggies. For example, in-laws, money, sex, that determine the level of day-to-day mutual happiness in a marriage. Much more often, it's daily, unspoken beliefs, assumptions, and practices that make the difference regardless of the big issues. Small difference makers maybe, but immensely powerful, and for you and me, nearly priceless. แปลยากมากเขาบอกว่าในความสุขที่ได้ค้นพบเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเจฟและตัวดิฉันเองก็ได้ค้นพบหลายๆครั้งว่าในความแตกต่างนะครับของความเชื่อที่เป็นจุดเด่นๆซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างเช่นในเรื่องของพ่อแม่ของฝ่ายหญิงฝ่ายชายที่เป็นฝั่งตรงข้ามเนาะเรื่องตังเรื่องการมีเซ็กส์แล้วก็อะไรกันคือทั้ง3อย่างนั้น 3อย่างนั้นก็เป็นตัวอย่างของเรื่องใหญ่แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อเลยไหมครูคริส ยากนะเนี่ย yeah so มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ดังกล่าวที่ทำให้มีความสุขจากวันต่อวันในชีวิตคู่สมรสแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นความเชื่อที่อาจจะไม่ได้พูดออกมาก็ได้เป็นสิ่งที่เราคาดว่าเป็นจริงและเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติซึ่งจะทำให้มีการแตกต่างกันไม่ว่าเรื่องใหญ่นั้นเป็นยังไงสิ่งที่สร้างความแตกต่างกันแม้จะเล็กๆแต่มันก็มีอำนาจมากและสำหรับเราที่เข้าใจก็ประเมินคุณค่าของความรู้นี้ไม่ได้ประมาณนี้ครับ Okay, so one example regarding beliefs and assumptions that were so important was this. นะมีอันหนึ่งก็คือเป็นตัวอย่างนะเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็การคาดคะเนนะฮะ Okay, so she and her husband went to have a marriage seminar for first responders. You know, these are the people who like 911 or 191, you know, they're answering and responding to these emergencies. And it's a very intense, important, and stressful job. นะก็คือเขาไปเข้าสัมมนาอบรมนะฮะซึ่งได้เรียนเกี่ยวกับว่าคนที่เป็นทำงานเกี่ยวกับ 911 ใช่ไหมฮะหรือพวกสายฉุกเฉินนะฮะซึ่งงานพวกนี้เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเครียด Yeah, and they discovered that marriages of people in that occupation are often strained. There's a lot of stress. นะโดยเฉพาะคนที่แต่งงานเป็นคู่แต่งงานที่มีคู่สามีหรือภรรยาคนใดคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับพวกฉุกเฉินทั้งหลายเนี่ยมักจะมีความเครียดอยู่ในครอบครัว But they had a real-time survey where every one of them were responding to the survey at the same time through their tablets or smartphones or whatever, answering different questions. แล้วก็จะมีหลายๆครั้งที่คนโทรมาใช่ไหมครูคริสแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาในแท็บเล็ตในเวลาพร้อมๆกัน Yeah, well, it was in the survey. อ๋อในเซอร์เวย์ก็คือในแบบสอบถาม Yeah, so they surveyed through their tablets. They surveyed through their phones, asking the husband and the wife anonymously, separately, how they felt about each other. ซึ่งใช้ไอ้แท็บเล็ตเนี่ยนะครับเป็นตัวในการที่แบบทำแบบสอบถามซึ่งเขาก็แยกกันสามีภรรยาให้ตอบมาแล้วก็ส่งมาในแท็บเล็ตเนี่ย And what they discovered was that 95% of the people, both men and women, said that they, quote, absolutely cared about their spouses. นะสิ่งที่เขาค้นพบจากการทำแบบสอบถามนะครับ 95% เนี่ยก็คือคู่ไม่ว่าจะฝั่งหญิงฝั่งชายเนี่ยเขาจะมีความเป็นห่วงเป็นใยกับคู่ของตัวเองเป็นอย่างมาก The other 5% answered that they sometimes care about their spouses. มี 5% เท่านั้นนะครับที่บอกว่าก็สนใจกับคู่ของเราหรือเป็นห่วงเป็นใยก็นิดหน่อยบางครั้งเป็นบางครั้ง Nobody answered that they don't care about their spouses. แต่ไม่มีใครตอบหรอกครับว่าฉันไม่สนใจแฟนของตัวเอง But when the respondents were asked if they knew that their spouses wanted the best for them, only about half of them answered yes. แต่ว่าเวลาแบบสอบถามที่ได้รับมาเนี่ยซึ่งได้ตอบรับว่าถ้า if they knew their spouse wanted the best for them ได้ถ้ารู้ว่าฝั่งตรงข้ามของเราแฟนของเราเนี่ยอยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดหรือให้เราเนี่ยมีสิ่งที่ดีที่สุดก็มีแค่ครึ่งหนึ่งที่ตอบว่าใช่ที่รู้ว่าแฟนของเราเนี่ยอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเรา And this was a light bulb moment for some of the people there in that seminar. นะฮะอันนี้ก็คือหลอดไฟนะครับสำหรับคนที่อยู่ในการอบรมครั้งนั้น They were shocked to discover that nearly everybody cared, but only half of them believed it. นะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนนั้นประหลาดใจว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเหรอที่ใส่ใจกับคู่ของตัวเองมีแค่ครึ่งเดียวเองเหรอ Yeah. And so they found that highly happy spouses choose to believe that their spouse, their mate, cares for them. นะฮะซึ่งหลายๆคนนะครับจะเชื่อว่าแฟ
ฟนของเราหรือคนที่เรารักเนี่ยเขาจะเป็นห่วงเป็นใยเรา no matter what they're seeing from their spouse or feeling at the time, and they act according to that belief. นะไม่ว่าเขาจะเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเห็นหรือจะรู้สึกยังไงในแต่ละครั้งกับแฟนของเขาเขาก็จะรู้สึกหรือมีความมั่นใจว่าแฟนเขาต้องห่วงใยเขาแน่นอน This one choice makes a world of difference. นะฮะและก็นี่เป็นสิ่งที่จะทำให้โลกนั้นเปลี่ยนไป So one small choice makes a big difference. เพราะนั้นนะฮะในทางเลือกบางอย่างซึ่งเป็นทางเลือกที่ดูเล็กน้อยมันจะสร้างสิ่งที่แตกต่างให้กับเราอย่างมาก They tell the story of a man named Daniel and Jessica, good friends of the authors. นะเขาก็ได้เล่าเรื่องของแดเนียลกับเจสสิก้าซึ่งเป็นเพื่อนรักของคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ And they watched the very sad story unfold before their eyes of how Daniel and Jessica's marriage imploded, or you could say fell apart. ก็เขาได้เห็นเรื่องราวของคู่นี้นะครับซึ่งเป็นความรักที่ล้มเหลว And they say, Shanti said, I will never forget when my friend told me this. She said, Daniel worked so hard for a year to take us on that amazing vacation to Hawaii, but all I really wanted was for him to put his arm around me in church. นะเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาแดเนียลเนี่ยเขาทำงานหนักมากเลยทำงานหนักเป็นปีเพื่อที่จะให้เรานั้นมีวันหยุดในประเทศในที่ฮาวายนะแต่สิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยเพียงแค่เขาจะโอบฉันเวลาที่เรานั่งกันอยู่ในโบสถ์เท่านั้นเอง You might wonder, was she really serious? Was she really speaking the truth? แล้วเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเธอพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยจริงเหรอ In truth, Daniel was a godly, well-intentioned husband. ส่วนแดเนียลนะฮะก็เป็นคนที่แบบเอาใจใส่ในเรื่องของพระเจ้าด้วย He tried to show his love in several ways, เขาก็พยายามที่จะแสดงความรักให้กับเจสสิก้าในหลายๆทาง including working long hours to provide good, nice things for his family. เขาพยายามที่จะทำงานเป็นเวลายาวนานเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวของเขา For Daniel, love is providing. สำหรับแดเนียลนะครับความรักของแดเนียลคือการให้ Unfortunately, Daniel did not realize that what he was actually doing was robbing his wife of the closeness that she needed most. ซึ่งบางครั้งเนี่ยแดเนียลเขาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่สิ่งที่เขาคิดว่าดีเนี่ยมันเป็นการขโมยความใกล้ชิดหรือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาของเขา And of course, there were things that Jessica did not realize that she was doing that were hurting Daniel too. แล้วก็ในส่วนของเจสสิก้าเองก็ไม่ได้รู้หรอกว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นก็ทำร้ายจิตใจของแดเนียลเหมือนกัน But what Jessica needed most from Daniel was not an expensive vacation. แต่สิ่งที่เจสสิก้าต้องการจากแดเนียลคือไม่ใช่การที่จะไปเที่ยวทริปสุดหรู Just a few simple, daily, specific actions. แค่ต้องการสิ่งที่ง่ายๆในแต่ละวันเท่านั้นเองที่จะทำให้รู้สึกว่าแดเนียลรักเจสสิก้า As simple as a loving gesture in public, หรืออาจจะเป็นการที่แสดงออกง่ายๆในที่ชุมชนว่าแดเนียลรักเจสสิก้า yes, แค่นี้เองนะครับ yeah. Simple little things. สิ่ง That's เล็ก what ๆ the น้อย highly happy people are practicing. ๆสิ่งเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับที่เราจะต้องฝึกฝนในการทำให้กับคู่ของเรานั้นได้มีความสุขที่สุด Things that make their spouse feel deeply cared for. แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้คู่ของเรานั้นรู้สึกว่าเรานั้นได้เอาใจใส่และห่วงใยเขา Okay? So then she goes on and talks about the few, the small, the huge. นะเขาบอกว่าถึงเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ Okay? There's a few things that they do. เป็นสิ่งที่เขาทำแค่เล็กน้อย They're very small, เป็นสิ่งที่ง่ายๆเล็ก but they make a huge difference. ๆแต่มันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นสิ่งที่แตกต่าง And she divides these actions into two categories. และเขาได้แบ่ง
การกระทำออกเป็น2อย่าง Okay. First are the specific things that matter to almost every member of your spouse's gender. ในหมวดหมู่แรกนะก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งเฉพาะสำหรับทุกๆคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัย Meaning that every woman cares about this. Every man cares about it. Just about everybody. ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราจะรู้กันว่าผู้หญิงทุกคนต้องการอย่างนี้หรือผู้ชายทุกคนต้องการแบบนี้ Right. The second group of actions are those small actions that may not be universal to all guys or all women, but they matter enormously to your man or your woman. แล้วก็การปฏิบัติในประเภทที่2นะครับก็คือว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อก็คือว่าเป็นการทำแบบที่อะไรนะมันไม่ใช่สำหรับทุกคนผู้ชายทุกคนหรือผู้หญิงทุกคนแต่เป็นสำหรับเฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นคู่ของเราเท่านั้นเอง For example, somebody might just really feel loved and cared for if the wife would make oatmeal in the morning. นะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะเฉพาะตัวเลยนะเป็นความชอบเฉพาะตัวเขาจะรู้สึกว่าภรรยารักเขาถ้าผู้ชายนั้นได้ทำข้าวโอ๊ตมาให้ตอนเช้า Somebody might feel really cared for if someone brought a pink carnation every Mother's Day or something. หรือบางคนจะรู้สึกว่าคนนี้รู้สึกดีกับเราแล้วก็เอาใจใส่เราถ้าเอาดอกคาร์เนชั่นสีชมพูมาให้ในวันแม่ Some things have special meaning to individuals that others don't really care for, and that's category 2. ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่คนอื่นอาจจะไม่ใส่ใจแต่ว่าคนเนี้ยเขาใส่ใจอันนี้คือเป็นในประเภทที่2 But if we practice category 1 and on top of that practice category 2, it's a huge life-changing combination. ถ้าเราปฏิบัติตามข้อ1นะครับโดยเอาข้อ1มาเป็นก่อนที่เป็นตัวแรกที่เรารู้ว่าผู้หญิงทุกคนต้องการอะไรผู้ชายทุกคนต้องการอะไรและตามมาด้วยข้อ2ก็คือเรารู้ว่าคู่ของเราที่เป็นหญิงเป็นชายอ่ะเฉพาะเจาะจงของคนนั้นน่ะเขาต้องการอะไรมันจะทำให้เกิดสิ่งที่แตกต่างอย่างยิ่งใหญ่ And as is here well said, it says, when a husband or wife puts in the modest effort that it takes to learn both categories of a few small actions, it's like suddenly seeing springs of water irrigating a dry plain. Happy moments begin to bloom all over the place, and enduring love puts down roots. เขาบอกว่าเมื่อสามีหรือภรรยาเนี่ยได้เอาข้อความเมื่อกี้ทั้ง2อย่างนะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการกระทำ2ประเภทนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับเราได้เห็นน้ำพุที่พุ่งออกมาแล้วก็ทำให้พื้นที่แห้งนั้นเป็นพื้นที่มีความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ดอกไม้ทุกอย่างนั้นได้เติบโตขึ้นแล้วก็หยั่งรากลงไปนะฮะแล้วก็มันก็จะทำให้ความรักนี้หยั่งรากลงไปในชีวิตของคู่นั้น Okay, so in category number 1, ในประเภทแรกนะครับ those small actions they've titled the Fantastic Five. เขาบอกว่ามีอยู่5อย่างที่เป็นสิ่งที่วิเศษสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคนถูกไหม Yeah, these are things that close to 100% of all wives and husbands said that those actions mattered. นะฮะเขาบอกว่าเกือบ 100% เลยนะครับที่สามีหรือภรรยาทุกคนจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญหรือการกระทำนี้เป็นการกระทำที่สำคัญ And between 65 and 90% of them said that they deeply please them. Not just matter, but deeply please. นะแล้วก็เขาบอกว่าอีก 65 และ 90% ของสามีและภรรยาเนี่ยบอกว่าสิ่งนี้สำคัญสุดๆ So, if we practice these 5 things, ถ้าเราได้ฝึกปฏิบัติ5อย่างนี้ it's very likely that our wives and our husbands will feel deeply cared for. นะฮะถ้าเราได้ทำ5อย่างนี้เชื่อเลยว่าสามีของคุณหรือภรรยาของคุณจะรู้สึกว่าคุณแคร์เขามาก Okay. Would you like to know what they are? อยากรู้หรือยังครับ5อย่างนั้นคืออะไร Think you know what they are already? คุณรู้หรือยังครับ You might be surprised. คุณอาจจะแปลกใจเมื่อได้รู้จัก5อย่างนี้แล้ว But just for fun, I would like to let you try to guess what they are. So we're going to pass these out. เพื่อความสนุกนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูให้ทุกท่านลองเดาดูว่า5อย่างที่
ผู้หญิงและผู้ชายทุกคนนั้นต้องการคืออะไรนะฮะเดาดูนะครับเรามาเดาดู It's like แล้ว you ส่งไปนะครับกระดาษนี้ take a few minutes to guess what are those 5 small practices that, okay, we'll start with for men. 5 small practices that ladies can do for their men that will make them feel deeply cared for. เดี๋ยวเรามาดูนะฮะเริ่มจากผู้ชายนะครับว่า 5 อย่างที่ผู้ชายจะเอาใจใส่ผู้หญิง So write your นั่นคือ guesses. อะไรที่ Write จะ your ทำให้ผู้หญิง guesses รู้ on สึ the กว่า left side. คุณเอาใจใส่ภรรยาของคุณให้ภรรยารู้สึกว่าเธอเอาใจใส่ฉันเหลือเกิน I know I'm standing before many experienced people, so I'm sure you're going to get many correct answers. นะตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ต่อหน้าผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าผมนะฮะน่าจะมีหลายๆคนและเชื่อว่าท่านจะให้คำตอบที่ถูกต้อง And for all of us who are still single, well, you've all had a mother and father, so you've witnessed some of these things. So write down what you've witnessed. ถ้าสำหรับคนที่เป็นโสดนะครับเชื่อว่าก็ไปดูคุณพ่อคุณแม่แล้วกันนะแล้วเราก็เอาตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่มาแล้วมาเขียนดูซิ So make it your best educated guess. ลองนะครับลองเดาดูนะครับเดา And then we will see what the survey said. แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าผลการวิจัยเขาบอกว่ายังไงนะครับ Okay, write quickly. You don't need to write complete sentences. Just a couple key words is probably enough. เขียนเร็วๆนะครับเขียนเร็วๆเขียนแค่สั้นๆครับเป็นแค่คีย์เวิร์ดก็พอไม่ต้องเขียนให้เต็มประโยคนะฮะอย่างเช่นกอด อันนี้ง่ายๆ Sure อย่าใช้คำว่ากอดอย่างเงี้ยพอ Yeah. ไปเที่ยวช้อปปิ้งเปย์ Right. Exactly. That's right. Keywords. บอกเปย์หน่อยสิเปย์หน่อยสิเปย์ If you finish the first 5 for the men's, then we'll move on to the answers of that, and then we'll take another moment to think about for the ladies, and then we'll look at the surveys for those as well. So this one just for the men right now yeah, I just don't want to. everyone I want to keep it moving. So we'll. โอเคเดี๋ยวพอทำของผู้ชายเสร็จแล้วก็จะไปดูของผู้หญิงนะครับแต่เราจะดูเฉลยก่อนไหมของผู้ชาย Yeah. เราจะดูเฉลยของผู้ชายก่อนนะครับ Yeah. So I'll give you one more minute to think about what ladies may do for their husbands that make them feel deeply cared for. เดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับอีกให้หนึ่งนาทีนะเราจะมาดูว่าผู้หญิงต้องการทำอะไรให้ผู้ชาย หรือควรจะต้องทำอะไรให้ผู้ชายนั่นแหละให้ผู้ชายรู้สึกว่าคุณเอาใจใส่ Don't look at me I Now will not when- tell you Now when we look at the results, if you have written one that appears on here, then give yourself a point. ถ้า Okay? สมมุติว่าตอบถูกใช่ไหม เอาไปเลย1คะแนนนะครับ ให้เลย1คะแนน Yeah. ดูซิจะได้กี่คะแนนนะ Yeah. Okay. Ready for the survey results? พร้อมหรือยังครับเสร็จหรือยัง Ready or not? Here we go. ไปกันแล้วมาดูกันเลย According to the survey, 72% of all men said that they were deeply pleased if their spouse notices his effort. If my wife notices my effort and sincerely thanks me for it. เขาบอกว่า 72% ของผู้ชายนะครับเขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือต้องการที่จะรู้ว่าต้องการให้ภรรยารู้ และตระหนักว่าตัวเองนั้นทำงานหนักเพื่อครอบครัวและอยากให้ภรรยาขอบคุณแค่นั้นแหละ Okay. How many of us got a point? มีกี่คนได้ครับ Did anybody write down about thanking their spouse? No? Yep. Do you got the point That's why they're No. surprisingly simple and often unnoticed. All right, number 2. ข้อ 2 ครับ 69% of all men said that they felt deeply pleased when their wife said, "You did a great job at," specifically, yeah, 69% Yeah, นะครับ sure, all right. ที่ผู้ชายบอกว่าสำคัญมากเลย บอกว่าต้องการที่จะให้พูดว่าคุณทำได้ดีมากในเรื่อง
ในเรื่องอะไรไปคิดเอาเอง So, point number 1 was thank you. Like I said, that's kind of like appreciation. Point number 2 is kind of like affirmation or praise in a sense. ก็คืออันแรกก็คือบอกว่าอยากให้รู้ว่าฉันทำเพื่อครอบครัวนะอยากให้ตระหนักว่าเนี่ยผู้ชายได้ทำเพื่อครอบครัวแล้วก็มีความพยายามเพื่อครอบครัวอันที่สองก็คือการที่ทำให้รู้สึกว่าได้รับการชื่นชม Okay, so appreciation, thank you, affirmation, you did good. อย่าง How แรก many ก็ got คื a อ point การ there? ขอบคุณการชื่นชม Good. มีไหมขอบคุณชื่นชมมีไหมครับ Good. All right. Number 3. 3 According to the survey, 72% of all men 72% ของผู้ชาย said that they feel deeply pleased when their spouse will tell other people that they did something well. จะรู้สึกว่า Yeah. จะรู้สึกดีถ้าสมมติภรรยาของตัวเองนะครับไปบอกกับคนอื่นๆว่าวันนี้สามีของตัวเองนั้นดียังไง Are you beginning to see a pattern of men and their needs and what pleases them? เราเห็นไหมครับว่าผู้ชายต้องการอะไรครับสาวๆครับ Yeah. Very, very interesting. ฟังไว้ฟังไว้ Okay. How many got a point for this one? ใครได้คะแนนนะครับเฮ้ยสาว Yeah. ๆข้างบนน่ะได้คะแนนเปล่านี่ฟังว่านี่ All right, we got a couple points. All right, number 4. ข้อ 4 ครับ 85% of all men say they feel deeply pleased when their spouse shows that she desires him sexually and that he pleases her sexually. How many of us guessed that one? เขาบอกว่า 85% เขาบอกว่า เวลาที่ผู้หญิงผู้ชายเวลาที่สามีคู่บอกว่าคู่ของตัวเองเนี่ยได้รู้สึกพึงพอใจในการที่ได้นอนด้วยกันนะครับหรือมีเพศสัมพันธ์นะ Yeah, I think for most of us this would probably be the easiest one to guess. นะจริงๆมันเป็นอะไรที่ง่ายนะที่จะเดาเรื่องนี้ But yet, even this is often overlooked. ครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ควรมองข้ามด้วยนะครับ So, yeah, that the spouse desires the husband pleases the husband in a great way. นะแล้วก็อยากจะอะไรนะภรรยานี่ก็ควรที่จะแบบให้ความพึงพอใจในด้านนี้ให้ดีด้วยนะครับ Okay, ต่อไป the last one. ข้อสุดท้าย 88% of all men say they're deeply pleased when their wife made it clear that he made her happy. 88% นะครับของผู้ชายต้องการที่จะรู้ว่าเขานั้นได้ทำให้ภรรยาของเขามีความสุขแค่นั้นเองต้องการจะรู้ว่าภรรยาของเขานั้นมีความสุขจริง If the husband knows from the wife that he has pleased her, oh, he feels like Superman. ๆถ้าสมมุติว่าสามีรู้ว่าเขาได้ทำให้ภรรยาเขามีความสุขนี้เขาเป็นเหมือนกับซูเปอร์แมนเลยตอนนี้ And we like to feel like Superman. นะแน่นอนนะผู้ชายก็อยากจะเป็นที่หนึ่งในใจของภรรยา Okay. So, how many of us got 1 point? มีใครได้1คะแนนครับอุ้ย How many of us got 2 points? 2คะแนนครับอุ้ย How many got 3 points? 3คะแนน We have a winner, I think. 4 points? 4 Nobody? 5 points? 5 All right. So we all have something to learn. We all แต่ have ว่าวัน something นี้ to learn. เรามีสิ่งที่ได้เรียนรู้กลับบ้านไปแล้ววันนี้นะครับ All right. Let's now look at it from the other angle, okay? คราวนี้เราไปดูอีกมุมหนึ่งของผู้หญิงบ้าง Take another minute or two now to write down what you think the husband can do or practice, small things that make a big difference and make the wife feel deeply pleased and cared for. เป็นสิ่งที่สามีจะทำให้กับคุณภรรยานะครับเพื่อให้คุณภรรยารู้สึกพึงพอใจและรู้สึกว่าสามีรักฉันและดูแลฉันจริงๆนะครับ5 อย่างครับคุณสามีหนุ่มๆทั้งหลายนะครับเขียนเลยนะครับ5 อย่างสำหรับภรรยาของท่าน Does anyone need more time? Maybe you've all finished. ต้องการเวลาไหมครับหรือว่าเสร็จแล้ว Okay. I'll assume that everyone's finished them all, so let's move on. คิดว่าเสร็จแล้วนะครับงั้นเราไปเลยนะ Okay. Survey results say ผลออกมาคือ 82% of all women say they are deeply pleased
when their husbands will take Take their their hands, hold their hands. เขาบอกว่า 82% นะครับที่ผู้หญิงต้องการคือต้องการให้ผู้ชายจับมือหรือจูงมือ For example, when they're walking through a park อย่างเช่นเวลาเดินไปที่สวนสาธารณะหรือที่สาธารณชน or just sitting next to each other. ก็อยากจะนั่งอยู่ข้าง How many of you guessed that? ๆ มี Anybody? ใครเดาตรงนี้ได้ไหมครับ มีใครเดาตรงนี้ไหม Just holding my hand. รู้สึกอยากเขียนจังเลย No? Okay. Well, we're learning something. วันนี้เราได้เรียนรู้แล้วนะครับ All right. Number 2. อันที่สองครับ 75% of all women surveyed said they feel deeply pleased if their husbands leave a message by voicemail, email, or text during the day to say that he loves and is thinking about her. ก็จะรู้สึกดีนะสาวๆจะรู้สึกดีว่าถ้าหนุ่มๆเราได้ทิ้งข้อความเสียงเอาไว้นะครับแล้วบอกว่าวันนี้พี่รักน้อง คิดถึง แล้วก็คิดถึง Yeah. In Thailand, it's กินข้าวหรือยัง คนไทยกันใช่ไหม Have you eaten yet Yeah. Just a very little thing which says I'm thinking about you. สิ่งง่ายๆนะครับที่จะทำให้สาวๆรู้ว่าเรากำลังคิดถึงเขาอยู่ Did anybody write down something like that or similar? มีไหมครับใครที่เขียนอย่างนี้ Anybody guess that? Yeah? เดาถูกไหม No? All right. Number 3. 74% of all women surveyed said they feel deeply pleased if their husbands put their arms around them or lay their hand on their knee when they're sitting next to each other in public, เขาบอกว่า at church or at a restaurant with friends, etc. 74% ของผู้หญิงนะครับจะรู้สึกดีถ้าผู้ชายเอามือวางสามีเนี่ยเอามือวางบนตักหรือโอบภรรยาของตัวเองในที่สาธารณะอย่างเช่นอาจจะเป็นที่ร้านอาหารบ้างในโบสถ์บ้างหรือเวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อน Okay. Anybody get a point? ๆมีไหมครับ Get a point? No? I think we're all too shy to admit if we got points or not. All right. Number 4. ข้อที่สี่ 76% of all women said they were deeply pleased if their husbands would tell them sincerely, you are beautiful. 76% นะครับจะรู้สึกดีนะฮะภรรยาจะรู้สึกดีถ้าสามีบอกว่าเธอสวยทุกนาทีที่ได้สัมผัส Anybody get that as มี a ใคร point? มีใครได้ Yeah? คะแนนไหมครับ Some, yes? Yeah. Yeah, it may not be that exact word, but maybe the principle. มันอาจจะไม่ใช่แบบต้องเป็นคำนี้เท่านั้นนะครับแต่มันก็เป็นหลักการแล้วกันนะชื่นชม I tell you what, you just walk around in Central and you know that that is a desire and a need of women here in Asia. นะเวลาเราเดินไปในที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าผู้หญิงในเอเชียของเราทั้งหลายเนี่ยต้องการอะไรนะครับ If this wasn't true, the whole second floor of Central would be out of business. ถ้าเวลาเราไปที่เซ็นทรัลนะครับถ้าผู้หญิงไม่ได้ต้องการความสวยงามป่านนี้ไอ้คลินิกความสวยเนี่ยมันคงไม่มีแล้วในชั้น2ใช่ไหม True รู้แล้ว No, we know it's true. All right, number 5. อันที่5นะครับ 72% of all women are deeply pleased if their husbands pull them. I'm sorry. Funk. Yeah, sorry, I'm out of a fund. Maybe some of us risky traders, that might be true. pull himself Out of a funk. What's a funk? What does funk mean? Funk is a type of music that just really drives women crazy. No, I'm just Oh. kidding. No, it's a funk is depression. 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 Yeah, just a bad mood, feeling grumpy, feeling down. Yeah. So if the husband takes an effort to shake it off and to be happy instead of
getting depressed and withdrawing from his wife, withdrawing from the kids. เขาบอกว่า 72%เนี่ยอยากให้ผู้ชายเนี่ยอารมณ์ดีๆหน่อยนะไม่ทำหน้าบูดบึ้งอยู่ตลอดเวลาทำตัวอารมณ์บดจอยอย่างเงี้ยOkay, this doesn't mean that the husband doesn't get angry and needs some space at times, but it means that he tries to pull himself out of it, and it doesn't allow it to just settle there on a long term. แต่ไม่ใช่หมายความว่าสามีนั้นจะเป็นคนที่ไม่รู้จักโกรธหัวเราะอยู่ตลอดเวลานะครับแต่หมายถึงว่าให้เอาความรู้สึกนี้ออกไปเวลาอยู่กับครอบครัวนะ This deeply, deeply pleases the wife. นะและสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ภรรยาของท่านพึงพอใจ Anybody get that as a point? โอ้ยข้อ Can นี้ไม่ anybody attest that it's true? จริงไหมครับ Okay. Is it true จริง I've seen it. I've seen it. It's like a poison gas in the house when a husband gets in that depressed state and it just settles and stays. It's like clouds that don't lift, and it. มันจะรู้สึกบ้านนั้นเป็นมีมลพิษมีสารพิษถ้าสมมติวันนี้มาสามีมาในบ้านปุ๊บทำหน้าบูดบึ้งนะฮะอารมณ์เสีย But the fact that a husband tries to press through it really makes a noticeable effort to overcome it and not push away means a lot to the wife. เพราะฉะนั้นนะครับสามีก็ควรที่จะมาแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์ดีๆแล้วก็ไม่ใช่ผลักไสภรรยาไปไกลๆบอกไปไกลๆเลย That's right. Or the kids. หรือว่าบอกลูกๆไปให้พ้น Yeah. That means so much to the wife. Okay, there they are. The fantastic five for him and her. อันนี้ก็คือ5ข้อที่ผู้หญิงและผู้ชายควรจะรู้และต้องปฏิบัติให้กับคู่ของตัวเอง If that's all we got and understood and put these things into practice, I believe our marriages would be much better. ถ้าคุณทำ5อย่างนี้สำหรับตัวของท่านเองได้นะครับเชื่อเลยว่าชีวิตการแต่งงานของท่านจะสุดยอดมาก Okay, and all of those things that we just talked about matter regardless of what your quote love language is. ซึ่งมันไม่ได้สนใจหรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือมันจะสำคัญยังไงแต่จะบอกไงนะมันอยู่ที่การแสดงออกทางบุคลิกใช่ไหม Yeah. They've heard about the love languages, the 5 love languages. เขาบอกว่าเราอาจจะเคยได้เรียนเกี่ยวกับภาษากายในการที่แสดงออกถึงความรักทั้ง5อย่างนะ There's a book by Gary Chapman called The 5 Love Languages. อันนี้ก็มีหนังสือได้บอกว่าการแสดงท่าทางรัก5อย่างออกจากภาษากายสินะภาษากายภาษารัก Yeah. So for example, gift giving, ตัวอย่างเช่นอาจจะให้ของขวัญ quality มี time, เวลาที่มีคุณภาพด้วยกัน words of affirmation, การชื่นชม acts of service, แล้วก็เหมือนกับมีการเขาบอกว่ายังไงนะเอาใจใส่แล้วเหมือนแบบช่วยนู่นช่วยนี่บ้างอย่างเงี้ย meaningful touch. แล้วก็มีการสัมผัสที่แสดงออกถึงความรู้สึกรัก Some of us have one of those languages that we identify more with, but everything that we just discussed a second ago matters to everybody, regardless of what our primary love language is. นะก็คือสิ่งที่กล่าวมาทั้ง5อย่างเมื่อกี้นะฮะที่เราได้ทำกันเมื่อกี้ก็คือว่ามันจะมีผลกระทบต่อทุกๆคน So the example here, 82% of all women surveyed said that they were affected when their husband reached out and took their hand, regardless of whether physical touch was their love language or their thing. เขาบอกว่า 82% นะครับของผู้หญิงที่ได้ทำการสำรวจมาเนี่ยก็บอกว่าพวกเธอเหล่านั้นเนี่ยต้องการมีอะไรนะต้องการที่จะให้ภรรยาสามีเนี่ยได้จุงมือจับมือนะ Okay, that's affirming to the wife. นั่นเป็นสิ่งที่เป็นการที่ทำให้ภรรยารู้สึกชื่นชม As a couple ladies said, one said, if he's touching my back, it communicates things are okay. ถ้าสมมุติว่าสามีของเธอได้แปะหลังเธอก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยดี Or another woman said, if he's reaching for my hand, it says things are good. ถ้าสมมุติว่าผู้ชายได้จับมือก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน Another example. หรือ
ตัวอย่างต่อไปนะครับ So one husband was talking about when his wife says thank you, how it makes him feel. He said, when she says thank you and I know she means it, it makes me feel needed. Sometimes I feel insecure about my ability to fix stuff around the house or plan that special date night. And so I may feel like I didn't do such a good job. But then if she says she actually likes what I did for her, that one thing gives me strength to keep trying. Her opinion is the one thing that matters the most to me. Thank you. No matter what else is going wrong in my world, that simple act does wonders for me. เพราะนั้นสำหรับผู้ชายนะฮะก็ได้บอกไว้ว่าตัวอย่างนี้นะครับบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการจากภรรยาคือคำว่าขอบคุณนะแล้วก็ทุกๆครั้งที่เธอบอกว่าขอบคุณเนี่ยแล้วก็ผมได้รู้ว่าภรรยาที่พูดมานั้นก็คือว่าเธอพูดออกมาจากใจจริงบางครั้งก็รู้สึกกังวลหรือรู้สึกแบบไม่สบายใจในการที่จะทำอะไรบางอย่างอย่างเช่นซ่อมสิ่งบางอย่างในบ้านหรือว่าจะทำบรรยากาศที่ดีๆหรือไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าแต่ว่าถ้าภรรยาบอกขอบคุณก็จะทำให้รู้สึกว่ามีพละกำลังที่จะทำสิ่งนี้ต่อไปนะครับแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีอะไรที่ผิดปกติไปสิ่งที่ง่ายๆที่เธอจะทำให้รู้สึกดีก็คือคำว่าขอบคุณ That's right. Another example, in regards to a man who pulls himself out of that funk, that bad mood. อันหนึ่งนะครับก็เป็นตัวอย่างของผู้ชายที่เอาอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีเอาออกไป The author said that it greatly affects his wife when he does that and the kids. แล้วผู้ประพันธ์ผู้เขียนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดผลกระทบที่ดีต่อลูกๆและก็ภรรยานะครับ Because if a husband is in that funk, the wife is wondering, is he okay? เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชายอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยภรรยาก็จะงงว่าสามีของเราวันนี้โอเคหรือเปล่าเนี่ย Yeah, she's worried about him. แล้วก็ภรรยาก็จะรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยสามี She can't be happy when she's so concerned and worried about him like that. ภรรยาก็จะไม่มีความสุขถ้าเห็นสามีนั้นไม่มีความสุข But it's not only that. She's wondering, are we okay? Is he angry at me? Did I do something? แล้วสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือภรรยาจะคิดไปเองว่าไอ้ที่ผู้ชายโกรธเนี่ยโกรธเพราะฉันหรือเปล่าฉันทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าความสัมพันธ์ของเรานั้นยังโอเคไหม And as the man is trying and visibly trying to come out of it, it makes a huge impact on the wife. เพราะนั้นผู้ชายก็พยายามที่จะเอาชนะอารมณ์นี้ให้ได้นะครับแล้วเอามันออกไปซึ่งมันจะเกิดผลกระทบที่ดีต่อภรรยา Okay. So all of that we've just discussed, these are the universal things. สิ่งที่เราได้มาเรียนรู้ในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับโลกความรู้ของโลกนี้ We're not going to go as deep into the second category. จริงๆเราก็ไม่อยากจะไปลึกมากในอันที่สองนะครับหมวดหมู่ที่สอง But I want us to understand that this second category is also very important. แต่อยากจะให้รู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ Okay? These are things that matter enormously, not to everybody who is a woman, not to everybody who is a man, but they matter enormously to your spouse. แต่สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากแต่ไม่ใช่สำหรับทุกผู้หญิงหรือทุกผู้ชายแต่สำคัญมากสำหรับคู่ของเราเท่านั้นเลย And the only way that you can discover that is to ask เพราะนั้น and สิ่งที่ study your spouse. เพราะนั้นสิ่งที่เราจะรู้ได้ก็คือเราจะต้องถามคู่ของคุณ แล้วเราก็จะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับคู่ของเราว่าเขาต้องการอะไร But as we already read, I'd like to read again. When a husband or wife puts in the modest effort to learn both categories of a few small actions, the desert will come to life. ก็คือว่าถ้าสามีและภรรยาได้ทำสองสิ่งนี้หรือการกระทำสองหัวข้อที่ได้กล่าวมานะครับมันจะทำให้พื้นดินที่แห้งกลายเป็นพื้นดินที่ชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่งและมีชีวิตชีวา I don't know how many of you are married right now. มีกี่คนครับที่แต่งงานแล้วผมคนหนึ่ง Okay. I hope this will be a blessing to you. ก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรให้กับ
เราทุกคนนะครับ How many of you wouldn't mind, possibly, if it's God's will, getting married someday? และใครที่คิดว่าพระเจ้าจะให้คู่เราในสักวันหนึ่งนะโอ้แสดงไม่ยกมือไม่อยากมีคู่ใช่ไหมอยากโสดเปล่าเนี่ย I tell you, I, as a church leader, want to see many more marriages in this church. มีคนก็บอกเนี่ยก็บอกว่าผมนี่คือผู้นำโบสถ์อยากจะเห็นคนแต่งงานกันในโบสถ์เพิ่มขึ้น I would like to give several of the young men a kick in the pants to have some more marriages in this church. ก็อยากจะให้ผู้ชายที่แบบไม่มีคู่สักทีเนี่ยมีคู่สักทีได้แล้วนะ It's a beautiful thing. มันเป็นสิ่งที่ดี It's wonderful. มันเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ And it doesn't have to be that expensive. Khon is a good example. We had a beautiful wedding. มันไม่ได้แพงนะครับ Don't ตอนผมแต่งงานเขาเรียกแต่งงาน0 บาท Don't tell me, oh, I gotta wait till I save up a ไม่ต้องไปรอเก็บตังค์ไม่ต้องไปรอเก็บตังค์ให้มีงานแต่งงานใหญ่ๆครับแต่งงาน0 บาทก็ทำมาแล้ว Your church family will help make it very beautiful for you. เพราะว่าพี่น้องของเราในคริสตจักรนี่แหละจะเป็นผู้ที่ช่วยเราเอง We're happy to do that. นะครับแล้วเราจะช่วยทำให้ท่านมีการแต่งงานที่ดี So, that's my plug. ๆนะครับและก็อยากจะหนุนใจทุกท่านนะครับแต่งงานกันเถิดนะครับ Now, อะไรครับแต่งอีกรอบ Sorry, it ต้องไป was ฟังเพลง fun. สุรพลและเป็นโส Yeah. ดทำไม The happiest day of my life. All right. I want to finish with a power-packed Bible principle. ก็อยากจะจบด้วยพระคำของพระเจ้า Okay. If I were to think of the secret of marital happiness ถ้าเราอยากจะเห็นความลับของการที่จะมีครอบครัวที่ดี in a small package, I would turn to this verse. อยากจะให้เราอ่านพระคำนี้ด้วยกัน Can anybody guess the book that I'm thinking of? เราลองคิดดูซิว่าพระคำนี้เป็นพระคำอะไรให้เดาดู Proverbs? No. โครินธ์ First ไหม Corinthians? No. ไม่ใช่ Song of Solomon? No. Genesis? No. เจเนซิสก็ไม่ใช่ All great answers, by the way, but for me personally, I think about Ephesians. คือทุกคนตอบมาก็เป็นคำตอบที่ดีครับแต่สำหรับตัวของครูคริสเองนั้นมีอยู่ในเอเฟซัสนะครับ Okay, so let's read this together. ให้เราอ่านด้วยกันนะครับไหนละ Husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself up for her. Each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. There are entire books that have been written based on this passage. Very, very good reading that could completely revolutionize your marriage. ภาษาไทยสักนิดหนึ่งนะบอกว่าส่วนสามีก็จงรักภรรยาของตนเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักรเพื่อจะทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์โดยการชำระด้วยน้ำและพระวจนะเพื่อพระองค์จะได้คริสตจักรที่มีศักดิ์ศรีไม่มีด่างพร้อยริ้วรอยหรือมลทินใดๆแต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิในทำนองเดียวกันสามีต้องรักภรรยาของตนเหมือนรักร่างกายของตัวเองคนที่รักภรรยาของตัวเองก็รักตัวเองด้วยเพราะว่าไม่มีใครเกลียดชังร่างกายของตัวเองมีแต่เลี้ยงดูและทนุถนอมเหมือนคริสตจักรที่พระคริสต์กระทำแต่คริสตจักร And then you read verse 33 already? Yeah. Oh. Okay. Yeah. Okay. Good. All right. So, in conclusion, บทสรุปนะครับ rather than feeding on the dysfunctional marriages that we see on TV and on the internet, แทนที่เราจะเอาบทเรียนความรักหรือหลักการความรักที่เราไปดูจากละครน้ำเน่าที่เราดูอยู่ทุกวันเนี่ย I challenge all of you to spend more time learning from the pros. อยากให้เรามาเปลี่ยนการเรียนรู้เรื่องราวความรักจากผู้ที่เขาประสบความสำเร็จดีกว่า Learn their secrets. ไปเรียนรู้จากความลับของเขา And you'll find they're not difficult. แล้วเราจะรู้ว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะค In รับ fact, they're so easy, they're often overlooked. แล้วมันเป็นสิ่งที่ง่ายๆแต่เราชอบมองข้ามมัน But put them into practice, ให้เราทำเป็นกิจลักษณะหรือเป็นนิสัยของเรานะครับ and you'll see that they're those little things that make a huge difference. แล้วเราจะเห็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำนั้นสร้างสิ่งที่แตกต่างอย่างมากมาย
Is that your desire for your family? เป็นสิ่งที่เราอยากทำให้เราครอบครัวของเราไหมครับ It's my desire for your family. แต่เป็นความปรารถนาที่ผมอยากจะให้กับครอบครัวของท่านนะครับ God's desire for your family. แล้วก็เป็นความปรารถนาของพระเจ้าที่อยากจะมีให้กับเราทุก And ๆคน by His grace, you can have it. แล้วก็ด้วยพระคุณของพระเจ้าเราจะสามารถทำได้นะครับ So let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Heavenly Father, บิดาเจ้า thank you so much for your great love. ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ Thank you for Jesus who taught us what it really means to love. ขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่พระองค์สอนให้เรา Thank you for your Spirit who gives us the power to truly love. ขอบคุณพระวิญญาณของพระองค์ที่ให้เรานั้นได้รู้ความรักที่แท้จริง We pray that you would bless each of us in our families. ขอบคุณพระองค์และพระองค์จะขอพระองค์ทรงอวยพรให้กับเราทุกคนและครอบครัวของเราทุกคน Present and future. ในปัจจุบันและในอนาคต I pray that your blessing would be upon every one of them. และขออธิษฐานขอพระพรของพระองค์จะมายังเราทุกๆคน That the love of Christ would be experienced แล้วความรักของพระเยซูเราทุกคนนั้นจะได้สัมผัสและมีประสบการณ์ด้วยกัน in all of our families. และในทุกๆครอบครัวด้วยเช่นกัน That Christ might be glorified in our families. ซึ่งพระเยซูก็จะได้ถูกยกชูขึ้นในครอบครัวของเราและได้ทุกคนจะได้เห็นพระสง่าราศีของพระองค์ We pray this and thank you in Jesus' เรา name. อธิษฐานขอบคุณในพระนามพระเยซู Amen. อาเมน